The touch of yours, it's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I tried to read your book, but it's too complicated. And I can't know how you feel, damn I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater. I'm gonna try to feel the heat in the cold, you're making it harder. Oh, every day just passing by, wanna feel your hand in mine. I'm gonna find the light, which is making me shine. The smile of yours, I'm never sad no more. When you're getting close, what are we waiting for? I tried to stop your bomb, but it detonated. And I can't know how you feel, damn I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater. I'm gonna try to feel the heat in the cold, you're making it harder. Oh, every day just passing by, wanna feel your hand in mine. I'm gonna find the light, which is making me shine. Which is making me shine. Oh, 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 oh.สวัสดีน้องๆมือใหม่ที่สนใจในการบินโดรนและ FC Active FPV ทุกคนนะครับวันนี้พี่ไม้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดกลุ่มใหม่ชื่อกลุ่ม Active Drone Learning เป็นกลุ่มปิดสามารถเข้าดูเนื้อหาข้อมูลได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นคอมเมนต์ได้แต่ไม่มีการสร้างโพสต์ใหม่จากสมาชิกเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาคลิปที่ต้องการเรียนรู้ภายในกลุ่มจะเป็นเหมือนห้องสมุดออนไลน์ที่แยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่อัดแน่นไปด้วยคลิปการฝึกบินโดรนทั้ง GPS โดรนและ FPV โดรนข้อกฎหมายเบื้องต้นการใช้งานอุปกรณ์สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนบินจริงบินโดรนอย่างไรให้ปลอดภัยบินอย่างไรให้เป็นไวเทคนิคการบินต่างๆเริ่มต้นบิน FPV อย่างไรการฝึกบินซิมูเลเตอร์ด้วยโปรแกรมจำลองการประกอบ FPV โดรนด้วยตัวเองการตรวจเช็คอาการการซ่อมบำรุงและคลิปอื่นๆอีกมากมายกว่า200คลิปอัปเดตคลิปใหม่ๆตลอดทั้งเดือนหากน้องๆสนใจสมัครสมาชิกกลุ่มได้ทางเพจ Active FPV Shop ทักแจ้งสมัครสมาชิกทาง Inbox เพจได้เลยค่าสมัครเพียง990 บาทตลอดชีพถือเป็นการสนับสนุนพี่ไม้ในการทำคลิปเพื่อการเรียนรู้และแชร์ประสบการณ์ตรงให้กับน้องๆมาเล่นมาเรียนมารู้ไปด้วยกันจะบินโดรนอย่างสนุกและมีความสุขได้ต้องเริ่มต้นบนความปลอดภัยนะครับ